โลกของเราประกอบไปด้วยทวีปทั้งหมด7ทวีปคือทวีปเอเชียแอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ยุโรปออสเตรเลียและทวีปแอนตาร์กติกาสำหรับว่าที่ทวีปใหม่ลำดับที่8ซีแลนเดียถึงแม้จะมีคุณสมบัติทางธรณีวิทยาของทวีปแต่การจัดให้เป็นทวีปที่8ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในวงการวิชาการเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่กว่า 90% จมอยู่ใต้น้ำทั้งนี้แต่ละทวีปก็จะมีอาณาเขตครอบคลุมประเทศต่างๆซึ่งส่วนมากประเทศก็จะมีดินแดนอยู่ใน1ทวีปเป็นส่วนใหญ่แต่ทั้งนี้ก็มีบางประเทศที่อยู่แบบข้ามทวีปในลักษณะต่างๆทั้งแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการอาทิการข้ามทวีปแบบไม่มีช่องว่างระหว่างดินแดนในแต่ละทวีปหรือแบบบางประเทศที่มีดินแดนแยกออกจากกันอย่างชัดเจนโดยอยู่คนละทวีปและบางประเทศก็มีดินแดนอยู่ในมากกว่า1ทวีปเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่ามีประเทศใดในโลกที่มีดินแดนอยู่ในมากกว่า1ทวีปวันนี้อัปเดตทูบจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศต่างๆที่เป็นดินแดน2ทวีปหรือที่เรียกกันว่าประเทศข้ามทวีปแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการครับ 1. ประเทศตุรกีหรือทูเคียเมื่อกล่าวถึงดินแดน2ทวีปที่ทุกคนนึกถึงเป็นประเทศแรกก็คือประเทศตุรกีหรือทูเคียครับซึ่งเป็นประเทศ2ทวีปที่มีดินแดนอยู่ในทั้งทวีปเอเชียและทวีปยุโรปทูเคียในฝั่งเอเชียจะครอบคลุมบริเวณส่วนใหญ่ของคาบสมุทรอนาโตเลียหรือเอเชียไมเนอร์ซึ่งเป็นดินแดนทางตะวันตกของทวีปเอเชียนับเป็นพื้นที่97%ของประเทศส่วนอีก 3% นั้นอยู่ในทวีปยุโรปโดยมีช่องแคบดาร์ดาเนลส์ช่องแคบบอสฟอรัสและทะเลมามาราเป็นเส้นแบ่งประเทศตูเคียออกเป็นฝั่งทวีปยุโรปและฝั่งทวีปเอเชียครับและในเมืองหลวงอิสตันบูลเป็นเมืองที่มีพื้นที่ครอบคลุมทั้ง2ทวีปคือทวีปยุโรปและทวีปเอเชียโดยมีช่องแคบบอสฟอรัสหรือที่เรียกว่าช่องแคบอิสตันบูลเป็นช่องแคบที่กั้นให้เมืองหลวงแห่งนี้แบ่งออกเป็น2ทวีปและมีสะพานแขวนบอสฟอรัสเป็นตัวเชื่อมโดยเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ที่คาบเกี่ยวระหว่างทวีปยุโรปและทวีปเอเชียทำให้ทูเคียเป็นประเทศที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมและมีมนต์เสน่ห์ทั้งแบบเอเชียและยุโรปรวมกันได้อย่างลงตัว 2. ประเทศกรีซประเทศกรีซมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเฮเลนิกได้รับการยอมรับว่าเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมตะวันตกเป็นประเทศต้นกำเนิดของการแข่งขันโอลิมปิกมีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่ของประเทศถือเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรปแต่ว่าประเทศนี้ยังครอบคลุมเกาะหลายเกาะในทะเลเอเจียนตะวันออกซึ่งอยู่ใกล้ชายฝั่งประเทศทูเคียที่นับว่าตั้งอยู่ในเขตทวีปเอเชียสถานะนี้ทำให้ประเทศกรีซมีลักษณะเป็นประเทศที่มีดินแดนอยู่ใน2ทวีปแม้ว่าจะไม่ได้ถูกจัดเป็นประเทศข้ามทวีปอย่างเป็นทางการเนื่องด้วยเส้นแบ่งระหว่างยุโรปและเอเชียในทะเลเอเจียนไม่ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนทำให้ยังมีการถกเถียงทางวิชาการ 3. ประเทศคาซัคสถานประเทศคาซัคสถานประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ9ของโลกใหญ่กว่าประเทศไทย5เท่าเป็นประเทศที่มีดินแดนข้ามทวีป2ทวีปซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจะอยู่ในทวีปเอเชียและมีพื้นที่บางส่วนทางทิศตะวันตกของประเทศคาบเกี่ยวกับทวีปยุโรปมีเมืองสำคัญที่อยู่ในทวีปยุโรปเช่นเมืองอูราวซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในส่วนทวีปยุโรปของประเทศคาซัคสถานประเทศนี้มีภูมิประเทศที่หลากหลายและสวยงามมีวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ้านเมืองและวิวธรรมชาติเหมือนประเทศแถบยุโรปมากกว่าเอเชีย 4. ประเทศจอร์เจียในอดีตประเทศจอร์เจียได้อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเป็นเส้นทางผ่านและจุดแวะพักสำคัญบนเส้นทางการค้าสายไหมตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าทรานส์คอเคเชียหรือภูมิภาคคอเคซัสซึ่งเป็นบริเวณที่มีการถกเถียงกันทางภูมิศาสตร์ว่าควรจัดอยู่ในทวีปใดอย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้วประเทศจอร์เจียถูกจัดว่าตั้งอยู่ใน2ทวีปคืออยู่ในทวีปเอเชียโดยพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทางใต้ของเทือกเขาคอเคซัสใหญ่และบางส่วนทางตอนเหนือของเทือกเขาคอเคซัสใหญ่อยู่ในทวีปยุโรปการเป็นประเทศ2ทวีปทำให้เกิดการผสมผสาน2วัฒนธรรมเห็นได้จากสถาปัตยกรรมซึ่งผสมผสานระหว่างแบบยุโรปและเอเชียโดยเฉพาะในเมืองเก่าทบิลิซีส่วนวรรณกรรมและศิลปะก็ได้รับอิทธิพลจากยุโรปเป็นส่วนมากโดยเฉพาะในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาหรือสมัยเรเนซองส์ 5. ประเทศอาเซอร์ไบจาน
ประเทศอาเซอร์ไบจานเป็นประเทศตั้งอยู่ในพื้นที่ทรานส์คอเคเชียเหมือนกับจอร์เจียและในอดีตก็อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเช่นกันดินแดนแถบจอร์เจียอาเซอร์ไบจานถือเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกและเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญด้วยทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของภูมิภาคนี้เป็นเสมือนสะพานเชื่อมอารยธรรมของซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออกมาตั้งแต่ในอดีตอาทิเมืองบากูซึ่งเป็นเส้นทางผ่านและจุดแวะพักสำคัญบนเส้นทางการค้าสายไหมประเทศอาเซอร์ไบจานเป็นประเทศที่อยู่คาบเกี่ยว2ทวีปโดยส่วนใหญ่ของประเทศ 99% อยู่ในทวีปเอเชียและอีก 1% ของดินแดนที่อยู่ทางเหนือของเทือกเขาคอเคซัสใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรปการที่ประเทศอาเซอร์ไบจานมีดินแดนคาบเกี่ยว2ทวีปส่งผลให้วัฒนธรรมของประเทศมีความผสมผสานระหว่างตะวันออกและตะวันตกวัฒนธรรมของอาเซอร์ไบจานได้รับอิทธิพลจากทั้งเปอร์เซียตุรกีรัสเซียและยุโรปทำให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัว 6. ประเทศสเปนประเทศสเปนไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่คาบเกี่ยว2ทวีปโดยตรงเหมือนกับประเทศอาเซอร์ไบจานหรือประเทศจอร์เจียแต่มีลักษณะพิเศษทางภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจคือประเทศสเปนส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรไอเบเรียในทวีปยุโรปและมีดินแดนบางส่วนที่ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาได้แก่เซลตาและเมลิยาซึ่งทั้งสองเป็นเมืองปกครองพิเศษของสเปนที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งเหนือของแอฟริกาติดกับประเทศโมร็อกโกมีหมู่เกาะคานารีเป็นหมู่เกาะของสเปนที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกาแต่ทั้งนี้ในด้านการปกครองถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปดังนั้นแม้ว่าประเทศสเปนจะไม่ได้เป็นประเทศข้ามทวีปอย่างเป็นทางการแต่ก็มีดินแดนที่กระจายอยู่ในทั้งทวีปยุโรปและแอฟริกา 7. ประเทศอียิปต์ประเทศอียิปต์มีความสำคัญทั้งในแง่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมาอย่างยาวนานและมีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นประเทศที่มีดินแดนครอบคลุม2ทวีปคือทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียโดยส่วนใหญ่ของประเทศประมาณ 94% ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาและประมาณ 6% อยู่ในทวีปเอเชียซึ่งมีบริเวณคาบสมุทรไซนายแผ่นดินรูปสามเหลี่ยมที่มียอดแหลมโดยมีสะพานอัลซาลามหรือสะพานมิตรภาพอียิปต์ญี่ปุ่นหรือที่มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าสะพานมูบารักซึ่งเรียกตามชื่อของอดีตประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักเป็นสะพานเชื่อมระหว่างทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้และก็มีคลองสุเอซซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกที่ขุดขึ้นโดยมนุษย์ซึ่งช่วยย่นระยะทางของการเดินเรือระหว่างชาติตะวันตกกับชาติตะวันออกเป็นเส้นแบ่งทางน้ำระหว่าง2ทวีป 8. ประเทศรัสเซียประเทศรัสเซียเป็นประเทศ2ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีอาณาเขตอยู่ในทวีปยุโรปและทวีปเอเชียหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดินแดนทั้งหมด 77% ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียและ 23% ที่เหลือของประเทศรัสเซียนั้นตั้งอยู่ในทวีปยุโรปและมีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากโดยมีแม่น้ำอูราวเทือกเขาอูราวเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างทวีปยุโรปและทวีปเอเชียโดยดินแดนทวีปยุโรปของประเทศรัสเซียจะเป็นภูมิภาคที่อยู่ทางตะวันตกของเทือกเขาอูราวส่วนดินแดนทวีปเอเชียจะเป็นพื้นที่ทางตะวันออกของเทือกเขาอูราวซึ่งทั้งสองทวีปก็มีเมืองสำคัญในแต่ละส่วนเช่นมอสโกที่เป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศรัสเซียอยู่ในฝั่งทวีปยุโรปและเมืองวลาดิวอสต็อกอยู่ในส่วนทวีปเอเชียเป็นเมืองที่เป็นสถานีปลายทางจุดสิ้นสุดของเส้นทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรียซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกและยังนับว่าเป็นเส้นทางเชื่อมต่อยุโรปและเอเชียภายในประเทศรัสเซียอีกด้วยและแม้ว่าทางการจะถือว่าประเทศรัสเซียมีดินแดนใน2ทวีปคือทวีปยุโรปและทวีปเอเชียแต่ในแง่ของธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์กายภาพอาจมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับทวีปอเมริกาเหนือเช่นหมู่เกาะไดโอมิดในช่องแคบเบริงที่ประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆ2เกาะใกล้กับเส้นแบ่งเขตเวลาสากลอยู่ห่างกันเพียง 3.8 กิโลเมตรแต่2เกาะนี้กลับมีไทม์โซนที่ต่างกันถึง21ชั่วโมงซึ่งบางครั้งถูกพิจารณาว่าเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาเหนือทางภูมิศาสตร์นอกจากนี้ยังมีบางส่วนของไซบีเรียตะวันออกสุดรวมถึงเมืองมากาดานซึ่งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือแต่ทางภูมิศาสตร์การเมืองยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียอย่างไรก็ตามไม่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าประเทศรัสเซียมีดินแดนในทวีปอเมริกาเหนือร่วมเป็นทวีปที่ 3
ประเทศข้ามทวีปที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการเหล่านี้นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และการปกครองแล้วการผสมผสานของวัฒนธรรมและดินแดนสองทวีปก็ยังส่งผลให้เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์นอกจากนี้ยังมีความได้เปรียบทางเศรษฐกิจซึ่งสามารถเข้าถึงตลาดและทรัพยากรได้ทั้งสองทวีป